ก็พบกับรายการ Mark Channel TV กันอีกแล้วสำหรับวันนี้ก็อยู่กันหน้าหลักของของ YouTube ของผมครับก็สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวช่องของ Kamin Admin และ Mark Channel นะครับก็เป็นช่องของผมเองเดี๋ยวเรามาดูช่อง Kamin Admin กันครับนี่ครับกดไปครับและให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดติดตามแล้วนะครับแล้วก็จะมีกระดิ่งเดี๋ยวมันจะมีกระดิ่งให้เรากดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับก็ไปพิมพ์ว่า Mark Channel อย่างนี้นะครับเห็นอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมครับให้เราเลื่อนเดี๋ยวเรากันครับเลื่อนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเลื่อนนี่ครับมันจะเป็นนี่ครับมาชาแนลให้เรากดเข้าไปจึ๊บนี่ครับให้เรากดติดตามและกดกระดิ่งเหมือนช่องของช่องKamin Adminนะครับแล้วก็สามารถดูวิดีโอของเราและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวช่องของคนอื่นและช่องของตัวเองนะครับก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง Mark Channel และช่อง Kamin Admin ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ